จะพอได้แล้วมั้งเอาแล้วโทรศัพท์อ่ะอยู่นี่ไม่หล่นนะโทรศัพท์ไม่หล่นนะไปได้ยังจันแต่งตัวได้ยังเนี่ยหล่อยังบันทึกแล้วให้ผมนำเหรอจานจะถ่ายผมแล้วครับโอเคสวัสดีบางแสนสวัสดีทุกท่านทุกคนไม่รู้บรรยากาศแม่งเป็นไงในกล้องแม่งมองก็ไม่เห็น เห็นไหมสิในกล้องไม่รู้แม่งเป็นไงนะโอ้ยไปค่อยๆไปขวาแล้วกันถือว่ามาขับรถเล่นครับทุกคนวันนี้โอ้ยโอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้โอ้โหสิผู้สาวเราอยากขี่ไวสิมันมีลูกระนาด2 ลูกแล้วที่เราเห็นเนี่ยเบรกไม่ทันเนี่ยได้กลิ่นน้ำทะเลไหมดิกลิ่นเค็มนะ
ทำอะไรกันวะถ่ายละครบอกว่าวะลูกระนาดทีลูกระนาดลูกเบลเลอร์เลยมีอีกลูกเอ้ยเอ้ยมีคนตกปลาไปสิโอ้โหสั่นเบลเลอร์เลยนี่อีกไม่ได้กลับมาทางนี้นะหรือที่อยากจะมาทางนี้เหรอขากลับมานะได้ทำไมจะถ่ายรูปเหรอได้เอากำนึกว่าเห็นเราอยู่เลี้ยวขวาหน้าเลยไม่มีช่องก็ปาดเลยนี่โอเคเอ้ยจันยิ้มหน่อยแอ๊กเอ้ยไม่ปิดฝาเหรอเวรกรรมกูไม่เป็นไรหรอกมั้งแป๊บเดียวเดี๋ยวจะถึงเขาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวไม่หายหรอกแอ๊กหน่อยนี่อ่ะ
แล้วจะแวะไอ้นั่นไหมอ่างศิลาไหมไอ้ที่มันขายอาหารทะเลอ่ะอ๋ออ่ะไม่ใช่ไม่มันอันนี้อันเก่าอันใหม่เราจะต้องจอดรถฝั่งเนี้ยแล้วต้องเดินข้ามมาโอ้ยโอ้โหเนี่ยเจเราต้องจอดรถฝั่งเนี้ยขวามือเฮ้ยจอดบนฟุตบาทเนี่ยสิขวามือซ้ายมือเนี่ยไงวนมาย้อนสอนเอานิดหน่อยตรงเนี้ยนี่ไปไหนอ่ะนี่ฮะ